ปูนี่ได้ใหญ่ถ้าเอา400เนาะมันตัวใหญ่ขึ้นมาหน่อย คิดว่าโลนึงได้ได้กี่ตัวเดี๋ยวพี่ลองเลือกได้เยอะไหมอะคะเยอะอยู่จ้ะตัวใหญ่ตัวนี้มีไหมอะเหรอโอ้ไปจากแดดมันก็แห้งไปอีกนี่โลละ800นะคะโอ้ยายมวนโชว์ของอันนี้พายายมวนมาช็อปที่ตลาดแสมสารนะคะ ซื้อของใหญ่เลยกินข้าวน้ำกันเด้อพี่น้องเอ้ยมื้อนี้แซ่บหลายซุปบกเขียแซ่บๆเนี่ยซุปบกเขียบ้านเฮา